ครับผมสวัสดีครับบัดนี้เว้าถึงขอเว้าขอเว้าให้ฟังถึงเรื่องพายุทอร์นาโดหรือพายุเฮอริเคนที่เขาพัดถล่มทั้งรัฐต่างๆของสหรัฐอเมริกาผมเชื่ออย่างเชื่อที่สุดแล้วก็พิสูจน์ได้ที่สุดเลยว่าโครงการฝนหลวงของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยสามารถที่ยุติพายุเฮอริเคนได้แน่นอนที่สุดอย่างเดียวโดยที่บ่แม่นแค่พ่นนี่เท่อเดียวเปลี่ยนกระบวนการก่อโตนะเปลี่ยนกระบวนการก่อโตในของพายุหันไปซอยกันผมแรงหนึ่งผมขอเป็นแรงหนึ่งถึงมาผมสิแรงหน่อยผมขอซอยน้ำแรงหนึ่งแรงในการร่วมกันที่จะทำให้ฝนตกเฮ็ดให้ฝนตกในทะเลก่อนเฮ็ดให้ฝนตกในทะเลในช่วงที่พายุมาก่อโตไหมครับเปลี่ยนกระบวนการเปลี่ยนอุณหภูมิน้ำเปลี่ยนอุณหภูมิอากาศเปลี่ยนความชื้นปึ๊บพอเฮาเฮ็ดฝนตกพอฝนตกในทะเลแล้วเมฆก็สิจางไปดิเมฆจางไปก่อโตใช้เวลาก่อโตขึ้นใหม่อีกใช้เวลาโดนเติบในการก่อโตขึ้นใหม่ซึ่งเฮ็ดให้เฮาอาจสามารถหยุดพายุทอร์นาโดพายุเฮอริเคนได้อย่างจริงแท้แน่นอนที่สุดในโลกเลย